ความ Amazing คือละอองน้ำถึงเรากำลังนั่งกันอยู่ตรงนี้โอ้โหเรามาถึงกันตอนฝนตกนะครับถ่ายกันไม่กลัวกล้องเปียกกันเลยทีเดียวตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำตกแล้วครับลงมานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้ได้เลยตามสายน้ำลงมาเลยนั่นหลุมใต้ไม่ได้หลุมหนึ่งนิดเดียวความสูงจากยอดผาลงมาถึงตรงที่เป็นลานน้ำตกตรงนี้ก็ประมาณ100 เมตรครับแล้วก็น้ำที่ตกลงมาตรงบริเวณนี้จะมีละอองเหมือนกับสายฝนน้ำเย็นมากน่าจะมากางเต็นท์ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะผูกเปลนี่น่าจะสนุกสนานมากน่าจะนอนได้สบายมากเลยครับมีต้นมะเดื่อป่าด้วยฝนกำลังตกเยอะเลยหนาวมากหนาวมากใช่พวกนี้จะอยู่ในนาทีนี้เป็นไปเลยจะคงทราบเลยไป
สุดท้ายแล้วลูกเข้ามาเลยฝนเลยเราอยู่กลางสายหมอกครับเจอสไลเดอร์กลางป่าเข้าแล้วครับเป็นหินธรรมชาติเกิดเป็นร่องน้ำขึ้นมาตามธรรมชาติครับน่าจะเล่นสไลเดอร์ได้อยู่ห่างจากจุดที่ยืนประมาณเกิน30 เมตรครับตอนนี้ขบวนของเรามาถึงบริเวณน้ำตกแล้วครับเงยหน้าขึ้นไปก็จะพบกับน้ำตกอลังการมากรถลั่นเป็นชั้นอยู่อลังการมากชั้นที่เราแวะกันเมื่อสักครู่อยู่ต่ำกว่าชั้นนี้สักประมาณ100 เมตรครับเราเดินขึ้นมาอีกสัก100 เมตรถึง200 เมตรแต่ว่าเป็นทางชันนะครับทางกรมทางหลวงก็นำหน้าไปนะครับเพราะว่าทางนี้เป็นทางที่ไม่ค่อยมีคนเข้ามานะครับต้นหญ้ารกรุงรังเลยกำลังเบิกทางเข้าไป